บ่เคยเห็นคือกันแต่ว่าก็อาจจะซ่อมถนนนะคะแต่ว่าก็โชคดีอยู่มีวิดีโอดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งค่ะว่ารถบรรทุกอยู่อเมริกานี่มีแต่คันใหญ่ๆเลยค่ะโอ้เป็นวิดีโอที่ดีเลยค่ะสุดยอดเลยค่ะก็มาชมเบิ่งเนาะมันอาจจะสะเทือนนิดๆน้อยๆนะคะแต่ว่ากระทนเบิ่งไปนะคะค่ะคิดว่าเขาซ่อมถนนนะคะเขาก็เลยแยกมาตรงนี้นะคะก็เลยว่าอยากถ่ายมาเบิ่งค่ะว่าโอ้ยตายวิดีโอนี้ดีอังคักเลยค่ะอยากให้พี่น้องชาวไทยชาวอีสานชาวไทยทั่วโลกเนาะอยู่อเมริกาเจ้ารถบรรทุกแต่ละคันของเขาเจ้านี่มีแต่คันใหญ่ๆค่ะแต่โชคดีอยู่ค่ะได้วิดีโอดีๆค่ะเขาเจ้าซ่อมถนนพอดีค่ะพี่น้องคันใหญ่เลยโอ้รถคันใหญ่ So that's the freeway we took in. มีแต่คันใหญ่ๆไหมโอ้พี่น้องเลยรถบรรทุกอยู่นี่ไหมคันใหญ่แบบนี้มาอีกแล้วเสียวๆน้ำกันค่ะคันใหญ่ปอมพี่น้องคันใหญ่เลยเนี่ยพี่น้องมาเบิ่งคลิปวิดีโอคันใหญ่เลยเนี่ยเลยอยากเห็นคลิปไหมเบิ่งมันเบิ่งคุณพ่อจะได้ไปกับเป็นคลิปร่วมอีกค่ะเบิ่งชมบนท้องถนนเวลาเราขับรถไปต่างจังหวัดอยู่อเมริกาค่ะจะมีรถคันใหญ่ปานใดนะคะบรรทุกมันก็จะบรรทุกสารพัดแบบนะคะมีแต่คันใหญ่ๆแบบโม่เตอร์ก็บ่แตกต่างกับบ้านเรานะคะไปชมบรรยากาศใหญ่ค่ะใหญ่ดีพี่น้องมีแต่คันใหญ่ๆพี่น้องรวมวันที่ค่ะวันนี้มาส้มข้างถนนค่ะอยู่อเมริกาค่ะมีแต่รถบรรทุกใหญ่ๆค่ะก็ต้องขับไปค่ะต้องต่อสู้กับเขาไปค่ะไม่ใช่ว่าต้องดันไปนะคะแต่ว่าเขาก็มีระเบียบนะคะระเบียบดีกว่าบ้านเราแต่ว่าก็มันมีแต่คันใหญ่ๆน้องเบิ่งเอาแล้วกันเด้อสุดยอดเลยค่ะวันนี้ค่ะ Dad's saying we have 13 hours and 43 minutes. ในจะลองพาให้ชมบรรยากาศรถบรรทุกในอเมริกาค่ะมีแต่คันใหญ่ๆจ้า
suck.